เรื่องราวของกลุ่มนักศึกษา3 คนที่ไปทดลองใช้แอปพลิเคชันเรดาร์จับผีที่หอพักร้างแห่งหนึ่งที่เคยเกิดเพลิงไหม้และมีผู้เสียชีวิตเมื่อพวกเขาเดินไปถึงชั้น 8ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดแอปส่งเสียงดังได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือและเสียงฝีเท้าวิ่งจนท้ายที่สุดต้องหนีออกมาและเห็นผู้ชายตัวใหญ่น่ากลัวท่าทางคล้ายผีชี้มาที่พวกเขาทำให้เกิดความหวาดกลัวเป็นอย่างมากสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าหลอนก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่ากันในวันนี้ขอให้เพื่อนๆได้โปรดกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจดีนำมาเล่าให้ฟังกันกับเรื่องแอปจับผีเรื่องราวและประสบการณ์เรื่องนี้ท่านผู้ฟังที่ส่งมาไม่ได้ระบุชื่อมาด้วยแต่พออ่านแล้วก็เห็นว่าแปลกดีจึงนำมาเล่าให้ฟังเรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วผมมีเพื่อนที่สนิทอยู่2 คนสมมุติให้ชื่อ A กับ B แล้วกันนะครับพวกเราอาศัยอยู่ร่วมห้องเดียวกัน3 คนพวกผมเรียนอยู่มหาลัยแห่งหนึ่งย่านนนทบุรีมีวันหนึ่ง A ได้ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าเรดาร์จับผี A เป็นคนไม่กลัวผีเลยบ้านอยู่ต่างจังหวัดและส่วนตัวของเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เรื่องลึกลับนั้นไม่มีอยู่ในหัวเลยพอ A โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เสร็จก็นำแอปพลิเคชันตัวนี้มาให้พวกเราดูกันเขายังบอกอีกว่าเฮ้ยกูได้ไปโหลดแอปจับผีมาพวกเราไปลองหาจับผีกันดูไหมส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากเนื่องจากคิดว่าเพื่อนน่าจะพูดเล่นๆและตัวผมเองก็เป็นคนที่กลัวผีมากตอนที่เพื่อนมาชวนเวลาช่วงนั้นก็เย็นๆเข้าไปแล้วตอนนั้นทุกคนก็เพิ่งจะเลิกเรียนกันมาเราก็นั่งคุยกันไปเล่นคอมกันไปจนเวลาล่วงเลยเข้าสู่กลางคืนเอก็ได้บอกกับทุกคนว่าเฮ้ยเตรียมตัวกันเลยนะเดี๋ยวเที่ยงคืนพวกเราออกไปดูผีกันบีที่นั่งอยู่ได้ยินก็ตอบกลับไปว่าเอาก็เอาออกไปลองแอปกันตอนนั้นในใจของผมก็คิดว่าซวยแล้วเพื่อนเขาอยากลองกันหมดในระหว่างที่รอเวลาถึงเที่ยงคืนก็เผลอหลับกันไปแต่ว่าเจ้าเพื่อนตัวดีนั้นดันตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้พอเที่ยงคืนนาฬิกาก็ดังลั่นห้องทุกคนก็เลยตื่นไอ้ที่เพื่อนตัวแสบนั้นก็รีบพูดว่าเฮ้ยเราไปกันเถอะได้เวลาแล้วตัวของผมเองก็คิดในใจว่าเอาก็เอาในเมื่อเพื่อนเขาอยากลองกันไปก็ไปจะได้จบและจะได้เลิกงมงายแอปนี้สักทีทุกคนก็เตรียมตัวกันเวลาก็เที่ยงคืนกว่าๆผมและเพื่อนๆก็พร้อมเดินออกจากหอพักตอนนั้นบีก็ทักขึ้นว่าแล้วพวกเราจะไปไหนกันเดี๋ยวยามได้ยินก็โดนด่าพอดีเจ้าเอตัวแสบก็รีบนำเสนอทันทีว่ามีตึกร้างอยู่หลังหนึ่งตั้งอยู่ท้ายซอยเลยจำไม่ได้เหรอหอที่โดนไฟไหม้เมื่อปีก่อนไงเห็นชาวบ้านเขาว่ากันว่าผีดุทีนี้พอทุกคนตกลงกันเสร็จก็เดินมุ่งหน้าไปที่หอพักแห่งนั้นลักษณะของหอพักที่เกิดเหตุตั้งอยู่ท้ายซอยเป็นตึก10 ชั้นแต่ว่าปีที่แล้วได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นทำให้หอพักแห่งนี้ต้องปิดตัวลงและที่สำคัญน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือมีผู้อาศัยที่โชคร้ายโดนไฟคลอกตายไป12 คนพอเรา3 คนไปถึงหน้าตึกร้างนั้นบีก็ทักว่าไหนเอาแอปพลิเคชันนั้นมาดูหน่อยดิเอก็หยิบขึ้นมาให้ดูมันก็เป็นแอปที่มีลักษณะเหมือนกับเรดาร์ดีๆนี่เองพอเปิดตัวแอปขึ้นมามันก็จะเป็นเรดาร์หมุนพอจุดไหนมีวิญญาณแอปตัวนี้มันก็จะส่งเสียงร้องดังติดๆออกมาแล้วถ้าเกิดเราเดินเข้าไปใกล้วิญญาณมากเท่าไหร่เสียงนั้นมันก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆพอเอเปิดแอปพลิเคชันเสร็จทุกคนรวมทั้งผมก็เดินมุ่งหน้าเข้าไปในหอพักร้างแห่งนั้นทันทีค่อยๆเดินขึ้นไปทีละชั้น
ทีละชั้นพอเดินขึ้นไปถึงชั้น3แอปเจ้ากรรมมันก็เริ่มร้องดังติ๊ดติ๊ดเสียงนั้นติดขึ้นมาทีหนึ่งเอาละสิเราทั้ง3หยุดเดินทันทีมองหน้ากันแล้วก็จ้องไปที่หน้าจอโทรศัพท์ในหน้าจอโทรศัพท์นั้นยังคงเป็นเรดาร์ปกติไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยจะดีนักเลยบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยเลิกเถอะง่วงแล้วพรุ่งนี้ไปเรียนแต่เช้าเจ้าเพื่อนตัวแสบก็สวนกลับขึ้นมาว่าโถกลัวก็บอกมาเถอะจะกลับน่ะก็กลับเลยแต่ถ้าเกิดจะกลับไปคนเดียวเลยนะใครละครับจะกล้าเดินกลับลงไป2 ชั้นคนเดียวคิดในใจแบบนั้นก็เลยต้องตัดสินใจตามเพื่อนเดินต่อไปอีกแค่7 ชั้นก็จะถึงชั้น10รีบเดินรีบกลับหอจะดีกว่าแล้วพวกเรา3 คนก็ค่อยมุ่งหน้าขึ้นไปชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น7ทุกอย่างยังคงไม่มีอะไรต้องบอกก่อนนะครับว่าที่พวกเราเดินกันไม่ได้สำรวจทุกห้องแค่เดินขึ้นไปทีละชั้นกะว่าพอถึงชั้นบนสุดก็จะเดินกลับลงมาก็แค่นั้นทีนี้พอพวกเราทุกคนกำลังจะก้าวขึ้นบันไดที่ชั้น8ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นไอ้เจ้าเรดาร์มันดังขึ้นอีกครั้งทีนี้มันดังรัวมันดังถี่มากแต่เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆในใจตอนนั้นของผมรู้สึกไม่ค่อยดีก็พูดออกมาว่าเอาแล้วพวกเราเจอเขาแล้วเราทั้ง3ก็เกาะกลุ่มกันค่อยๆเดินขึ้นไปต่อทีละขั้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นเรดาร์ก็ค่อยดังถี่ขึ้นพอก้าวขาขึ้นไปยืนชั้น8ได้ไอ้เจ้าเรดาร์เนี่ยมันไม่ดังติดๆแล้วนะครับแต่มันดังแบบติดรัวๆดังติดกันแบบไม่เว้นระยะเป็นเสียงลากยาวๆเลยระหว่างที่ทุกคนกำลังผวากับเสียงเจ้าเรดาร์นั้นก็มีเสียงปิดประตูดังปั้งเสียงนั้นดังแรงมากจนทุกคนแทบจะกอดกันอยู่แล้วระหว่างที่เดินขึ้นมาจากชั้น1ถึงชั้น7ก็ไม่มีลมไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติแต่พอมาถึงชั้น8พอเรดาร์ดังแล้วก็มีเสียงปิดประตูดังตามมามันหมายความว่าอะไรระหว่างที่พวกเรากำลังยืนงงอยู่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ครับทุกคนได้ยินเสียงเป็นเสียงเดียวกันว่าไฟไหม้ช่วยด้วยเสียงที่กำลังได้ยินอยู่นั้นไม่ใช่เสียงของคนคนเดียวแต่ว่าลักษณะของเสียงเป็นเสียงของคนหลายๆคนกำลังตะโกนออกมาพร้อมกันในวินาทีนั้นผมบอกได้เลยว่ากลัวมากจนทำอะไรไม่ถูกจะตะโกนให้ใครมาช่วยก็ไม่ได้เพราะว่ามากันแค่3 คนขาของผมแข็งจนก้าวแทบไม่ออกหัวใจของผมเต้นรัวเหมือนกับว่ากำลังจะออกมาเต้นนอกหน้าอกด้วยซ้ำแค่นั้นก็นับว่าหนักแล้วแต่สิ่งที่ตามมายิ่งกว่าเพราะเราทุกคนกำลังได้ยินเสียงคนจำนวนมากเป็นเสียงฝีเท้ากำลังวิ่งลงมาจากชั้น9ซึ่งมันกำลังดังอยู่บนหัวพวกเรานี่เองตอนนั้นเสียงต่างๆรอบข้างมันดังจนกลบเสียงของเรดาร์ไปแล้วคิดว่าถ้าเกิดยืนอยู่ต่อแล้วจะเห็นอะไรอาจจะสลบไปตรงนี้จริงๆจึงตัดสินใจเรียกกำลังเฮือกสุดท้ายกระชากแขนของเพื่อนทั้ง2แล้วพูดออกมาว่าเฮ้ยวิ่งพวกเราทุกคนรีบวิ่งกันแบบไม่คิดชีวิตเลยไม่มีแม้แต่จะหันกลับไปมองข้างหลังว่ามีอะไรวิ่งตามมาหรือไม่แต่ว่าเสียงฝีเท้าวิ่งกระทบพื้นยังดังสนั่นไปทั้งชั้นยังคงวิ่งไล่ตามด้านหลังของพวกเราอยู่เสียงนั้นวิ่งตามลงมาตลอดผ่านชั้น8ชั้น7ชั้น6แต่ว่าสิ่งที่ประหลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือพอวิ่งพ้นชั้น6ลงมาพวกเราทั้ง3 คนออกมาโผล่หน้าตึกได้ยังไงก็ไม่รู้ทุกคนจับมือกันหยุดงงได้แค่ไม่กี่วินาทีแล้วก็ตัดสินใจวิ่งออกห่างจากหอพักนั้นไปอีกประมาณ500 เมตรพอทุกคนคิดว่าห่างพอสมควรแล้วจึงล้มตัวลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยจากการวิ่งแบบไม่ได้คิดชีวิตบีก็รีบลุกขึ้นมากระชากเสื้อเจ้าเอตัวแสบแล้วก็บอกว่าไงล่ะเอาแต่คิดจะเล่นแต่ว่าเอนั้นไม่ได้ตอบโต้อะไรไม่ได้มองหน้าบีด้วยซ้ำแต่ว่ากำลังมีใบหน้าที่ซีดเผือดตาเหลือกจ้องมองไปทางหอพักที่เพิ่งวิ่งออกมาผมกับบีจึงหันหลังกลับไปมองตามสิ่งที่เห็นอยู่ก็คือมีผู้ชายตัวใหญ่ๆตัวใหญ่มากๆขนาดพวกผมอยู่ห่างแล้วยังเห็นชัดเจนเนื้อตัวนั้นมีแผลเวอะหวะเต็มไปหมดจ้องมองมาที่ผมทั้ง3อย่างดุดัน
ผู้ชายคนนั้นกำลังมองมาที่พวกผมแล้วค่อยๆยกนิ้วขึ้นมาชี้หน้าแค่นั้นเองทุกคนก็วิ่งกลับหอกันแบบไม่คุยกันอีกเลยพอรุ่งเช้าเรา3 คนก็จับไข้แต่ก็พยายามฝืนสังขารตัวเองพากันไปวัดพอไปถึงที่วัดหลวงพ่อก็ถามว่าไปทำอะไรกันมาตามมากันเยอะเลยจากนั้นหลวงพ่อก็สวดมนต์แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้หลังจากนั้นพวกผมก็ไม่ได้เจออะไรกันอีกแต่จะไม่เฉียดไปที่หอพักล้างท้ายซอยอีกเลยเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณเจ้าของเรื่องแอปจับผีเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ฟังแล้วแปลกดีไหมครับแต่สำหรับตัวแอดมินเองก็เคยมีประสบการณ์กับการเล่นแอปพลิเคชันเรดาร์จับผีนี้แล้วก็ได้เจอดีเหมือนกันเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับกดแชร์ไปยังโซเชียลของคุณเพื่อให้เพื่อนของคุณได้ฟังเรื่องนี้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องหลอนๆอยากจะส่งมาแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังสามารถส่งมาได้ที่เมลของรายการหรือแฟนเพจเรื่องเล่าหลอนโดยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ